มาต่อด้วย KR นะครับ KR SSE ท้ายแบนนะครับสีชมพูนะครับรถคันนี้เป็นชุดสีแท้เบิกนะครับแท้เดิมโรงงานนะครับปั๊มบนก็จะเป็นปั๊มบนลอสซี่ครับเบอร์19ก้านยาวนะครับแล้วก็มีพวกเม็ดปรับแต่งฝามีไล่ลมไล่ลมสตอยเบ้สีเขียวนะครับแล้วก็มือคลัตช์ก็จะเป็นมือคลัตช์ของเกียร์สปีดนะครับปั๊มล่างก็จะเป็นปั๊มเบมโบ GP ตภาพนะครับแล้วก็วาล์วโปรดสตอยเบ้สีเขียวเบมโบเช่นกันนะครับแล้วก็มีไล่ลมสีเขียวเบมโบเช่นกันนะครับแล้วก็จานก็จะเป็นจาน TK 218นะครับล้ออาร์กอนรางน้ำสีน้ำเงินนะครับดุมจะเป็นดุม CNC นะครับชุดหน้าเป็นดุมย่อ CNC นะครับส่วนโชคหลังก็จะเป็นโชคหลังเป็นโชคหลังในตอนนะครับใส่เป็นตรงรุ่นของ KR นะครับเครื่องยนต์คันนี้ลูกค้าทำมาจากบังฟัดนะครับเป็นเครื่องยนต์ลูก59นะครับชักสั้นนะครับเป็นคาบูใหญ่นะครับคันนี้รายละเอียดพวกน็อตกึ่งมือดีเทลงานสีอะไรอย่างเงี้ยทั้งคันเลยนะครับโครงทำสีใหม่ทุกอย่างทำสีใหม่ครับรถเครื่องคงเล่มตรงรุ่นนะครับแล้วก็พวกเกียร์ยงแต่งพวกสวิงอาร์มแต่งก็เป็นของ DKT หมดเลยนะครับคันนี้จบไปคร่าวๆรวมเครื่องยนต์ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณคันนี้น่าจะประมาณ 6-7 แสนเช่นกันนะครับคันนี้